ASICS Gel Nimbus 10.1 HTTP 404 Invincible นี่เป็นการร่วมมือกันครั้งล่าสุดระหว่างแบรนด์ Invincible กับ ASICS ที่มีความพิเศษมากๆคอนเซปต์สุดล้ำจัดเต็มดีเทลแน่นทุกจุดวันนี้ผมจะมาแชร์ให้ฟังกันครับอย่างแรกเลยนะครับตัวกล่องมีความพิเศษมากๆ Invincible กับ ASICS รอบนี้ก็คือเมทัลลิกสีเงินสวยงามนะครับเล่นแสงเล่นเงาเนาะแล้วก็มีแบรนดิ้งนะครับ ASICS Invincible แบบนี้กระดาษห่อแบบ Exclusive นะครับนานแล้วนะที่ไม่ได้เห็นอะไรอย่างนี้นะนี่พิเศษมากและเราก็เจอกับรองเท้าที่ผมอยากได้มากๆชอบมากๆตั้งแต่เขาเปิดตัวออกมาเลยนะครับนี่ ASICS Gel Nimbus 10.1 Invincible นี่ HTTP 404นะครับเป็นไงบ้างGel Nimbus 10.1 Invincible เนี่ยรอบนี้เขามาในคอนเซปต์ของ HTTP 404ถ้าเพื่อนๆเคยท่องโลกอินเทอร์เน็ต ไม่แน่ใจว่าในยุคนี้ยังมีอยู่ไหมแต่ว่าในเมื่อก่อนเจน Y อะไรเงี้ยแล้วก็จะเจอตลอดมันจะมีความไปแบบถ้ามีการ error เขายังไม่เสร็จเนี่ยมันจะโชว์หน้า error ขึ้นมาเป็น HTTP 404นะครับรอบนี้เขาก็เอาเรื่องนี้มาเล่นนะก็เป็นความไม่ perfect เป็นความไม่เสร็จเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะครับก็เอามาใส่ในรองเท้าคู่นี้ซึ่งเขาเอามาใช้หลายจุดมากอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นผ้าลิปสต็อปด้านหน้านี่ที่เป็นวัสดุโปร่งแสงเนาะถ้าเราเอามือสอดเข้าไปก็จะเห็นลายถุงเท้าเวลาเราใส่เห็นความโปร่งแสงด้านในผ้าเนี่ยก็ใช้เป็นผ้าลิปสต็อปปกติของ ASICS เขาจะใช้เป็นแบบ Next Skin นะแต่รอบนี้พอใช้เป็นลิปสต็อปโปร่งแสงเนี่ยผมรู้สึกว่ามันได้ความเป็นดิจิตอลเนี่ยให้ความเป็นแบบเหมือนกริดเหมือนตารางเหมือนการออกแบบความดิจิตอลอะไรเงี้ยส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นการตัดเย็บของรองเท้าซึ่งเขาตั้งใจเลยนะครับแล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีด้านหลุดลุ่ยไม่เรียบร้อยอยู่ตรง ASICS Stripe ตรงนี้เนาะมีทั้ง2ด้านเลยนะครับแล้วมันก็จะลิงก์ไปถึงตัว Stripe ที่ผมพูดไปก็คือมันก็จะมีความเป็นโอเวอร์ไซส์แล้วก็มีความเกินออกมาจากรองเท้าแบบนี้นะให้มันดูแบบยังไม่เสร็จยังไม่เรียบร้อยวุ่นวาย deconstruct นะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็จะเป็นตัวโลโก้ของ ASICS นะครับตรงโทบ็อกด้านหน้าทั้ง2ข้างเนี่ยมันจะไม่ขนานกันไม่สมมาตรกันและคู่สีหลักๆเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นขาวเงินแล้วก็น้ำเงินซึ่งมันก็จะสื่อถึงความเป็นเว็บไซต์ความเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์มันก็จะมีความเป็นสีเฉดนี่อยู่เอาตรงนี้มาใช้กับคู่นี้ด้วยนะครับพวกวัสดุที่เหลืออย่างพวกแบบเส้นสายลวดลายซินเทติกการใช้ผ้าเมชของรองเท้านะในจุดต่างๆเนี่ยก็ยังคงมีความเป็นมาตรฐานของ Gel Nimbus 10.1 นะครับ Metallic Y2K แต่ทีนี้ที่ผมเห็นเพิ่มเติมนะลิงก์ของรองเท้าเนี่ยนอกจากเขาจะใช้เป็นลวดลายของลิปสต็อปแล้วเนี่ยเขายังทำให้มันดูไม่เสร็จด้วยฟองน้ำของรองเท้าไม่เก็บดีเทลแบบนี้แล้วก็รวมไปถึงสีตรงส้นรองเท้าด้วยนะมีการนำมาใช้ตรงนี้ด้วยเหมือนกันเชือกที่เขาใช้เนี่ยก็จะเป็นเชือกลวดลายสลับกันแบบนี้ระหว่างสีเทากับสีขาวแล้วก็ตรงปลายเชือกเนี่ยก็จะมีดีเทลของ Invincible แบบนี้นะครับแล้วก็ยังให้เชือกมาอีกเส้นนึงนะเป็นสีขาวล้วนแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ Invincible ตรงปลายเชือกเหมือนกันจัดเต็มมากๆโชว์แบรนดิ้งนะของ ASICS กับ Invincible ด้านข้างแบบนี้ด้วยนะครับนี่เลยมีดีเทลแบบยุบยิบยุบยิบเยอะมากเลยนะมาถึงในส่วนของพื้นกันบ้างนะครับตัว ASICS Gel Nimbus 10.1 เนี่ยก็จะมีมิดโซลที่เสริมด้วยโฟม EVA ถึง 2 ชั้นแล้วก็มีการใช้เทคโนโลยีเจลนะมาซัพพอร์ตแรงเสริมด้วยระบบพลาสติกเพื่อช่วยลดแรงกระแทกแล้วก็ทำให้รองเท้าเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเอาไปใส่แล้วเอาไปออนฟีดไปลองเดินใช้ชีวิตมาละประมาณหนึ่งนะครับความสบายเนี่ยอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าคนอื่นเจอเหมือนกันไหมแต่ส่วนตัวผมแล้วเนี่ยผมใส่ ASICS มาเยอะมากหลายโมเดลมากผมยกให้ตัวนี้เป็นคู่ที่เข้าเท้าผมมากที่สุดอาจจะด้วยความที่โครงสร้างด้านหน้าเนี่ยโทบ็อกเนี่ยมันมีความอ้วนมีความใหญ่กว่าตัวอื่นถ้าเป็น2160หรือว่า Kayano 14อะไรเงี้ยด้านหน้ามันจะค่อนข้างแคบหน่อยบีบหน่อยแต่ว่าอันนี้เหมือนมันมีรูมด้านหน้าเยอะนะมันมีความอ้วนๆหน่อยผมที่เป็นคนหน้าเท้ากว้างเนี่ยผมก็ใส่สบายก็คือไม่เป็นภาระเท้าไม่เจ็บเลยเดินแฮปปี้มากแล้วก็การเลือกไซส์เนี่ยผมเลือกเท่ากับตัว Kayano 14เลยก็คือผมหน้าเท้ากว้างผมก็บวกครึ่งไซส์นะครับเรื่องของการสไตลิ่งนะรองเท้าคู่นี้
ถ้าคุณเป็นสายแฟชั่นแต่งตัวแบบ deconstruct แต่งตัวแบบสตรีทแวร์แล้วพอมาเจอกับความเนี่ยไม่เสร็จความเละเทะเนี่ยมันก็จะเหมือนฟิลเราใส่กับพวก Balenciaga Diesel แบรนด์ที่มันมีความอวังการหรือมีความยากๆนิดนึงอันนี้ผมก็มองว่ามันให้อะไรแบบนั้นนะครับต่อให้เป็นซิลเวอร์เหมือนคนอื่นแต่ว่ามันเป็นซิลเวอร์ที่หาไม่ง่ายนะคู่นี้นะครับถ้าสนใจนะตอนนี้เนี่ยเขามีให้จับฉลากที่ร้านคาร์นิวัลแล้วน่าจะปิดวันที่ 21 ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับไปลุ้นกันได้แล้วก็เข้าเว็บไซต์ ASIC เหมือนกันหน้าร้านก็เข้านะครับลองไปสอบถามดูได้เนาะราคาอยู่ที่ 7,200 บาทประมาณหนึ่งนะไม่ถูกไม่แพงส่วนตัวนะผมมองว่างานคอนเซปต์งานดีไซน์แมทเทอเรียลที่ให้ความจัดเต็มกล่อง Exclusive ทุกอย่างเนี่ยผมว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลมาได้ถูกเวลาเหมือนกันช่วงนี้มันก็มีคอลแลบออกมาเยอะมีรองเท้ารุ่นใหม่ออกมาเยอะเหมือนกันแต่มันก็ยังไม่ค่อยมีตัวไหนที่แบบใส่คอนเซปต์ใส่แมททีเรียลจัดเต็มแถมยังให้ความสบายด้วยครบจบทุกด้านจริงๆของจริงต้องเก็บอยู่ในชั้นวางแบบไปอีกนานๆสัญญาว่าจะไม่ขายก็คือมันจะต้องเป็นตัวลักของเราไปเลยนะ ASIC Gel Nimbus 10.1 Invincible HTTP 404 นะครับคู่นี้เป็นไงบ้างครับวันนี้ ASIC Gel Nimbus 10.1 HTTP 404 Invincible ถูกใจหรือเปล่าดีไซน์โดนไหมคิดเห็นยังไงบ้างมาแชร์กันมาคุยกันในคอมเมนต์นะครับวันนี้ผมรีวิวมานี้หวังว่าจะมีประโยชน์หวังว่าจะทำให้เพื่อนๆมีกิเลสอยากได้ไม่มากก็น้อยเนาะยังไงก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยติชมกันได้ครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ